Now wanna take a selfie คิดซะว่ามันเป็นซัมเมอร์นะคะ It's like a summer here เราพามาสูดอากาศบริสุทธิ์นะคะทุกคนตอนนี้อยู่ใต้สะพานเลยนะคะทุกคนเย้เลย It's my friend แล้วเจอหงส์นะคะทุกคนเขามาเป็นคู่ค่ะเขาอยู่ด้วยกันเป็นคู่ดูเบื้องหลังอ่ะดูหงส์อ่ะน่ารักดูหงส์คือต้องไปแล้วนะคะเพราะว่ามือเริ่มจะชา
ข็มที่3เสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคนเย่และแล้วเราก็เป็นผู้ที่มีภูมิคุ้มกันสูงมากๆเย่ๆอันนี้คือมื้อเย็นนะคะวันนี้พี่ทิมทำมื้อเย็นนะคะพี่ทิมทำ this is Frankenstein Frankensteinขนมปังก็เป็นโฮมเมดนะคะทำเองที่บ้านเมนูเนี้ยพี่ทิมเป็นคนทำนะคะอ้อมก็เลยไม่ได้อัดคลิปช่วงนั้นเพราะว่าตอนทำขนมปังอ้อมยังไม่ตื่นเขาทำแต่เช้าเย็นนี้กินต้มมาม่านะคะ
seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright, and for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day.